อยากรู้พี่มีสักเหตุการณ์ไหมที่แบบเขาบูกันอ่ะแล้วพี่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยมันมี2 ครั้งเอาที่ครั้งแรกก็คือไปเที่ยวด้วยกันอยู่อยู่ที่ไหนวันนั้นไปเที่ยวไหนหน้าพาลายคาเฟ่หน้าพาลายคาเฟ่ไปเที่ยวด้วยกันอยู่เที่ยวตามปกติเหมือนที่เคยไปทุกวันอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บมีสายโทรมาอะไรทุกอย่างแล้วก็ต้องไปเคลียร์ที่ประตูน้ำมีสายโทรหาเฮียเหลาว่ามีเรื่องนะต้องไปเคลียร์กันอะไรที่ประตูน้ำเราไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่รู้ตอนนั้นเรายังเด็กเราก็ไม่รู้เหมือนกับเราก็ลังเลว่าจะยังไงเฮียจะไปหรือไม่ไปดีต้องไปไหมอะไรเฮียบอกว่ามึงไม่ต้องไปทีหนึ่งไม่ต้องไปแล้วเฮียก็ถามว่าวันนั้นถามว่าเนี่ยนภาลัยเนี่ยไปจนสนิทกับเฮียเบิ้มเจ้าของละถามว่านักร้องคนไหนชอบนักร้องคนไหนเราก็บอกคนนี้ครับเขาก็เรียกเฮียเบิ้มมาเราบอกเดี๋ยวน้องคนนี้วันนี้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเราจ่ายเงินเองก็ให้มาอยู่กับเราแล้วก็พาเราไปเที่ยววันนั้นเราไปแล้วอีกวันหนึ่งก็รู้เลยว่าโดนจับกันวันนั้นมีปัญหากันเลยทุกอย่างหนึ่งไม่รู้ไม่ได้แต่วันนั้นคือพี่ก็อยู่เที่ยวต่อใช่แต่เห็นเหลาแยกไปเนี่ยก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือเวลาที่อยู่ด้วยกันถ้ามีเรื่องอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้พี่ไปเขาจะไม่ให้เขาจะแยกออกถ้าเป็นงานบันเทิงเนี่ยไปด้วยกันอยู่ได้แต่ถ้าเป็นงานที่แบบต้องมีที่คุยเรื่องซีเรียสเรื่องเครียดเรื่องอะไรมีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้เราไปเห็นเขาแยกอีกงานหนึ่งเป็นงานที่แกเสียชีวิตวันนั้นมันมีการแข่งขันมวยคิงคัพที่อาคารกีฬาเวทที่ดินแดงวันนั้นพี่ตอนเช้าชั่งหนักแล้วเดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องนี้ผมอยากรู้เรื่องนี้ก่อนเรื่องที่ตอนเฮียเหลาโดนจับแล้วพี่เป็นตัวแทนแกนนำในการนำประท้วงเรื่องนี้มันเป็นยังไงคือเฮียเหลาโดนจับถูกไหมตอนนั้นคือตำรวจเริ่มเพ่งเล็งเฮียเหลาแล้วใช่เรื่องเหมือนกับเป็นซ่องโจรเป็นซ่องโจรอ้างยี่โดนซ่องโจรการสืบสวนนี้ก็ได้สืบทราบว่าพวกเหล่านี้ก็มีพฤติกรรมในทางที่จะไปก่อเหตุร้ายและประกอบอาชญากรรมที่ใดที่หนึ่งซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนขยายผลอยู่ในการจับกลุ่มนี้ก็เชื่อว่าบุคคลในกลุ่มนี้เป็นมือปืนรับจ้างที่นอกเหนือจากทำหน้าที่คุ้มกันแล้วเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมที่เคยได้กระทำความผิดที่อื่นมาพอถึงอีกไม่กี่วันมันจะมีการแข่งขันเขาเรียกอะไรนะดวลแมตช์กันระหว่างทีมไทยกับทีมฟิลิปปินส์ยกทีมช่อง7 สีเพื่อถ่ายทอดช่อง7แต่เป็นมวยสากลสมัครเล่นถ่ายทอดด้วยนะถ่ายทอดทีวีด้วยก็พอดีบอเฮียโดนจับปุ๊บก็เราก็คุยกันทีมงานเราคุยกันไม่ใช่เราว่าหลายคนบอกว่าเราเป็นคนเป็นหัวหน้าทีมจริงๆก็คุยกันด้วยกันหมดแหละครับพี่คือรวมตัวกันสไตล์ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเฮียเหลาไม่ถูกปล่อยตัวก็ไม่ต่อจะไม่ชกรายการนี้เฮียเหลาสั่งป่ะไม่ได้สั่งเฮียเหลาอยู่ข้างในไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไม่เกี่ยวพวกพี่รวมตัวกันเองรวมคุยกันอันนี้นะครับบางคนเข้าใจผิดว่าเฮียเหลาสั่งไม่ใช่ไม่มีสั่งเฮียเหลาไม่ได้สั่งแต่เฮียเหลาแค่แบบว่าอยู่ข้างในแล้วเราอยากจะช่วยเฮียใช่ด้วยความคิดเราตอนนั้นเราว่าไม่ถูกต้องที่ไปจับเฮียอย่างนั้นเฮียไม่ได้ทำอะไรผิดนี่อะไรเงี้ยเราคุยโดนตำรวจกลั่นแกล้งปุ๊บก็เลยยกทีมวอล์กเอาท์ออกจากช่อง7 สีไม่แข่งแค่นั้นแหละโอ้โหเละเทะเลยเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องยังไงพี่เรื่องใหญ่ก็คือเป็นข่าวดังเลยดิข่าวดังมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการถ่ายทอดทีวีคือเขาทำทุกอย่างหมดแล้วเขาเตรียมพร้อมหมดแล้วทุกอย่างมีไว้หมดแล้วแล้วตำรวจยอมไหมสรุปแล้วยอมตอนหลังยอมก็ปล่อยออกมาเพราะเหตุผลนี้ด้วยป่ะมีส่วนมันก็มีแรงกดดันหลายอย่างมีส่วนแล้วก็อาจจะสืบทราบมาแล้วว่าอันนี้มันเป็นข้อกล่าวหาที่อาจจะหนักไปอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยก็เลยมีการปล่อยออกมาเพราะที่เหลาอยู่ในห้องขังนี่นานเหมือนกันนะนานอยู่หลายวันอยู่คนอาวุธก็คนทางผมอะไรก็ไม่มีแล้วมีคนได้2 กระบอกก็2 คนไม่รู้จักผมมา2 คนกันหลานตัวเราเองถามว่าเราอยากชกไหมตอนนั้นเราก็ไม่อยากชกแล้วใจก็ไม่อยากชกแล้วไม่อยากชกแล้วเพราะอะไรถึงไม่อยากชกพี่มันก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราชกไปมันก็คือตอนนั้นลูกพี่ก็ไม่อยู่ใช่ลูกพี่ก็ไม่มาดูอะไรแบบนี้ใช่ไหมความที่เราใกล้ชิดกันสนิทสนมกันใช่ไหมความที่เราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วอยู่ๆเราไปโดนเฮียไปโดนจับแล้วเราให้เราชกเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับทุกคนมันคิดกันเหมือนกันเดียวมันไปทางเดียวกันไงถ้ามีคนห้ามหรือคนอะไรไม่ตรงกันหน่อยมันอาจจะอีกเรื่องหนึ่งนี่มันทุกคนมันโอเคเอาตกลงถึงตอนนี้อยากจะถามพี่นิดนึงว่าความรู้สึกของพี่ณวันนั้นจนถึงตอนนี้เลยก็ได้นะกับเฮียเหลาพี่มีความรู้สึกยังไงกับเฮียเหลาบ้าง
ถามว่าเฮียเรามีบุญคุณมีความดีที่มีดีต่อเราเนี่ย อืม ดีนะ ดี แต่มีความรู้สึกของเราเพราะว่าเขาก็เหมือนคิดว่าเราเป็นลูกคนหนึ่ง ครับ เขาไม่ได้ พี่เปรียบเสมือนได้แบบพ่อคนหนึ่งเลยไหม ใช่ ที่เรา ใช่ เนี่ย ใช่ตอนนั้นเราก็เหมือนกับเราชีวิตเราตอนนี้เรามีเดือดร้อนเราขาดเหลืออะไร เราบอกเขา อืม พ่อแม่ต้องการอะไร อืม ปุ๊บปั๊บเราก็คุยคำเดียวก็จบ อืม สมัยนั้นนะ อืม มันก็ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขามีบุญคุณ อืมอืม มีบุญคุณแล้วเขาตลอดเวลาที่ สำหรับ อยู่ด้วย พี่นี่คือเฮียเหลานี่ดีมาก ใช่ ดีจริง ตลอดที่ ผ เรา มเล่าฟังเรื่องราวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเขาที่แบบไม่ได้อะไรแค่แบบความหวังของเขาอะพี่คือความหวังของเขาอะ ใช่จะไปเหรียญทองโอลิมปิก เขาอยากให้แบบพี่แบบดูอย่างสบายที่สุด ตอนที่แพ้ที่โอลิมปิกที่เกาหลีเนี่ย อืม พอแพ้แล้วเดินกลับหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเขาเดินกอดคอมาตลอดทางเลย อืม เขาบอกว่าขอโทษเฮียขอโทษด้วย ที่ ความ เรื่องนี้ไม่เคยมีใครรู้นะครับ ความคิดส่วนตัวผมนะ อ่าคือวันนั้นเนี่ยที่พี่หนึ่งต่อยที่เกาหลีแล้วแพ้เนี่ยทุกคนบอกเลยว่าพี่หนึ่งโดนโกง ใช่ ไฟล์นี้คือที่เฮียเหลาขอโทษพี่เพราะว่า ใช่เฮียบอกว่าเตรียมเงินมาแล้ว อืม เตรียมเงินมาประมาณ10 ล้าน 10 ล้าน แต่ตอนที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยเราเก็บตัวอยู่เกาหลีประมาณ1 เดือน ครับ เวลามันเยอะ อืม เฮียเขาบ่อนเกาหลีไม่มีบ่อนอยู่แล้วเนี่ย อ่า บ่อนเสรี ครับ เฮียเข้าบ่อน อืม เงินตรงที่เตรียมมาตรงสำหรับให้อาวาชอดี้ตอนนั้นอาวาชอดี้เป็นประธานอยู่ ไอ้บ้า อ่า ครับ เสร็จแล้วเหมือนกับจะจัดกรรมการให้เราได้เปรียบ คือเตรียมเงินก้อนนี้เพื่อจะมาเคลียร์กับประ เคลี ธาย น ร์ประธาน เพื่อจัดชุดกรรมการ จัดชุดกรรมการให้เราได้เปรียบ ครับ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยวันนั้นน่ะไม่ได้ไปจ่ายเงินเขา เพราะว่าเงิน10 ล้านนี้ไปเล่น ไปเล่นหมดแล้ว ถ้าวันนั้น10 ล้านนี้ไม่ได้ไปเล่นหมดก่อน ไปถึงเหรียญทองแล้ว พี่เป็นเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศแล้ว ใช่ นะคือไม่ใช่บอกว่าเอาเงินไปซื้อแบบแพ้ก็คือแบบ ใช่ แพ้ก็โดนกระทืบยังไงก็ชนะนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ คือโอกาสที่จะแบบว่าชนะง่ายขึ้น ไปจัดกรรมการในการ อ่า รูปแบบต่างๆ อะไร ครับ ต่างๆในการวางสายดีๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าไปโกงเขาไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ คือรูปแบบการมันก็จะไปตามรูปแบบรูปตามสายตามากขึ้น ใช่ อ่า คือวันนั้นเนี่ยจัดกรรมการออกมา5 คน อืม กรรมการ5 คนเนี่ยมีเอเชียอยู่2 คนคือมีเกาหลีใต้ พี่ต่อยกับใครรอบนั้นนะที่พี่ตกรอบ ฮังการี อ่า มีกรรมการเกาหลีใต้กับไทเป อืม ที่ให้เราชนะ อืม อีก3ประเทศเนี่ยก็คือเยอรมันตะวันออกคอมมิวนิสต์ละ อืม โรมาเนีย อืม รัสเซีย โอ้โหพวกเดียวกับฮังการีหมดเลย เป็นคอมมิวนิสต์หมดเลย ฮังการีก็เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกั คอมมิวนิสต์สมัยนั้นคอมมิวนิสต์คือคอมมิวนิสต์ครับ คือเขารวมกันเลยคอมมิวนิสต์เนี่ยรวม คอมมิว กั นิสต์คือคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้เหมือนกับตอนนี้คอมมิวนิสต์ก็ยังมี อ่า เบาๆลงไป ครับ สมัยนั้นคือจ๋าเลย อืม ก็คือเราจัดกรรมการมาเราก็เป็นรองแล้ว ครับ แล้ววันนั้นดูสายตาทุกคนก็มองแล้วว่าเราน่าจะชนะ ครับ แต่มันแพ้ออกมาเป็น อืม 3-2 แล้วครับไอ้คะแนนออกมาก็เท่ากันแพ้คนละคะแนนเท่ากันหมด อืม ซึ่งมันก็เป็นจุดที่เฮียไม่เฮียต้องมานั่งขอโทษเรา พอชกเสร็จลงมาเฮียเหลาเดินกอดคอ ขอโทษเฮียขอโทษจริง อืม เตรียมมาแล้วตังค์แม่งแต่มันไม่ถึง อืม ไม่เป็นไร เพราะเฮียไปเล่นหมดก่อน ไม่มีใครพูด อืม แล้วเรื่องนี้ไม่มีอะไรออกมา นี่คือพี่หนึ่งไม่เคย เรา เล่า คุย ที่ กัน ไหน 2 คน นะ เราคุยกัน2 คนเอง ครับ เราคุยกับเฮีย2 คนเอง ทั้งที่จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องขอโทษพี่ก็ได้นะ ใช่ ความรู้สึกนะ อืม กูทำตามหน้าที่ของกู ใช่ แล้วถูกไหมจบแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เขาบอกเอาใหม่ เขาหวังอีก4 ปีข้างหน้า ใช่เอาใหม่อันหนึ่งเอาใหม่ อายุเรายังน้อยเอาใหม่ อืม นั่นแหละก็เป็นการทำให้เรายิ่งสนิทกัน ครับ ไปไหนมาไหนด้วย แสด กั งว่าตอนนนพี่ก็ห่างเหินจากพ่อผมไปเลย ก็คือแบบว่า ห่างเลย ห่างเลยก็คือแบบไปอยู่กับเฮียเหลาเลยเต็มตัว ห่างเลย อ่า ไม่เจอนานๆเจอทีอะ อ่า จะมาเจอทีก็ตอนเฮียเสียนั่นแหละ อ่า เวลาตอนที่อยู่กับเฮียเนี่ยมันเหมือนกับ เราไปไหนก็เหมือนกับโอ้โหแม่งไปขอนแก่นเนี้ย อ่า ไปขอนแก่นเฮียเล้งขอนแก่นเนี่ยโอ้โหมารับเองขับรถเบนซ์มารับเองเลย รับพี่ด้วย ใช่โอ้โหนี่อยู่ในเมืองขอนแก่นนี่นะอยู่ในขับในเขตนี่โอ้โหเต็มที่ ตอนนั้นหนึ่งชัดชัยก็ลืมไปยินดีไปแล้วตอนนั้น ตอนนั้นไม่ใช่ ลืมนะ คือตอนนั้นมันเด็ก ลืมลืมไปยินดีไปแล้วตอนนั้นรู้คือไปแล้ว ไปแล้ว พี่จบจากโอลิมปิกรอบนั้นกลับมาพี่ก็เป็นนักมวยทีมชาติเหมือนเดิม ใช่ มวยไทยก็ไม่ได้ชกใช่ไหม กลับมาชกบ้าง คือ พ่อเรียกกลับมาบ้าง นิดนึงเอามาเสมอทีหรือว่า คือมาให้พ่อแก้เขินแค่นั้นแหละรู้สึกว่ายังอยู่ไปยิ่งดีนะ อะไรอย่าง มา งี้ เสมอนพเดช หรือว่าต่อยใช้หนี่อ่ะ ใช่ เลยนี่อ่ะจนไปถึงเหตุการณ์พี่กลับมาจากเกาหลีแล้ว ก็กลับมาเก็บตัวเหมือนเดิม แต่ว่าโอลิมปิกครั้งต่อไปพี่ไม่ได้ชก ใช่ เพราะ เพราะเฮียแคล้วตายนี่แหละ
สียชีวิตก่อนเลย แล้ววันที่เฮียเหลาตายพี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ใช่อยู่ที่อาคารกีฬาเวทที่ดินแดง ที่ดินแดงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นพี่ วันนั้นเป็นมวยคิงคัพ ครับ ตัวพี่เองอะตอนเช้าตรวจร่างกายแล้วก็ชั่งน้ำหนักเนี่ยไม่ผ่าน เพราะว่าไม่สบาย ครับ ไข้ขึ้นสูง อืม หมอไม่ให้ชก ถอน ตอน อืม คิงคัพไม่ได้ต่อย แต่วันนั้นวันเปิด อืม เราก็ไปดู พี่คนที่รอดพี่เชนอะ อืม ก็มาบอกว่าเฮ้ยหนึ่งเดี๋ยวเฮียจะไปแม่กลอง อืมอืม ไปร้องเพลง ครับ บ้านเพื่อนแก อืม เฮียถามว่าไปไหม แม่กลองคือบ้านเฮีย ใช่ อ่า ใช่บางทีอะไรตั้งอย่างหนึง ซึ่งปกติพี่ต้องไป ไป แต่วันนั้นอะดวงเหมือนกับชีวิตเราแม่งไม่ถึงข่าว อืม เพราะว่าเราได้เอารถของพ่อรถปิกอัพของพ่อ ขับมาที่งานนี้ด้วย อ๋อ มากับแม่ เพราะถ้าเราไปแล้วไม่มีคนขับรถกลับ แม่ก็ขับรถไม่ได้ ใช่ อ่า เราก็บอกว่าไม่ได้ครับผมเอารถพ่อมา อืม ผมเอารถพ่อกลับ ถ้าวันนั้นพี่ไม่ได้เอารถมาไปไหม อาจจะไป ก็ปล่อยแม่กลับบ้านไป ใช่ อะไรอย่าง อาจ เงี้ย จะไป อ่า ทีนี้ก็เลยไม่ได้ไป อืม พอจบงานวันนั้นเสร็จก็ไปจับถึงบ้าน อืม ถึงรู้ข่าวว่าเฮียเสีย เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลไม่มี Facebook ใช่ ไม่มีอะไร ข่าวทีวี ข่าวทีวีออก ใช่ คือเฮียโดนยิงไปสักพักหนึ่งแล้ว ใช่ข่าวทีวี ถึงจะรู้ ใช่ตกใจมาก ช็อกไหมพี่ ตกใจมากเราก็รีบไปซอย ไปที่บ้าน 93ใช่ ครับ ไปเจอพี่เข็ม ซึ่งตอนนั้นเป็นภรรยาของเฮียแค้ว ครับ เข้ามากอดเราเลย อืม หนึ่งเฮียไปแล้วเฮียเสียแล้วเฮียไปแล้วน้ำตาซึม เหรอ น้ำตาซึมเลยตอนนั้นน้ำตาซึมเลย เราก็โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูเฮียเอง อืม ก็เลยขับรถวันนั้นนะขับรถจากซอยนิกุลเนี่ย ครับ ซอยสุขุมวิท93เนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ครับ แต่พอเราไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยด้วยนักข่าวด้วย เข้าไม่ถึง โอ้โหเยอะมากเราไม่กล้าเข้าดิ ครับ ตอนนั้นเราก็ยังเด็กเราก็ไม่กลัวเราก็กลัวเหมือนกันเฮ้ย อืม เข้าไปเดี๋ยว อะไรบ้วะนั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหตะลึงมากวันนั้น เป็นเรื่องที่ช็อกที่สุดในชีวิต ช็อกที่สุดช็อกที่สุด นะเพราะว่าอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรมาก่อน ไม่มี เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าใครจะมากล้าทำเฮียเหลา แกประมาทด้วยไง อ่า เพราะว่า เบื้องหลังคืออะไรพี่วัน แก ที่ จะ 9 ล นั้ ง นเนี่ย แกจะลงสส ใช่กันคือคนบอกว่ากำลังจะลงสสแล้ว สส อ่า ซึ่งหลายๆคน ที่บ้านเกิดแกเอง ใช่ อืม ซึ่งหลายๆคนก็บอกแกอย่าลงเลยอะไรเงี้ย อ่า เพราะแถวนั้นเขารู้อยู่ อ่า แถวเพชรบุรีแถวสมุทรสงครามสมุทรอะไรพวกเนี้ย อ่า แรง อืม ก็คุยกันว่าอย่าลงเลยอะไร อืม แต่เฮียก็เหมือนกับว่าเหมือนมีแรงสนับสนุนมาให้อยากให้ลงอ่ะ แล้วถ้าเกิดลงก็ต้องได้ด้วยไหมตอนนั้น ใช่ ยังไงก็ต้องได้ ลได้แน่ ได้แน่นอน เพราะว่าพี่ชายแกเป็นกำนันอยู่ที่นั่น ครับ แล้วโอฐานเสียงแกปึก คือสำหรับพี่เองพี่คิดว่าถ้าเกิดวันนั้นเฮียเหลาไม่ตัดสินใจลงสสไม่เล่นการเมือง อาจจะรอด อาจจะไม่มีใครมายุ่ง ทุกวันนี้เราทุกคนยังก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใคร ยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้ อืม ว่าเกิดอะไรขึ้ แล้ น วครอบครัวเขาเองเขาก็ไม่อยากจะไปรู้แล้วด้วยว่าใครเป็นคนทำ สรุปคนที่ทำเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ เพราะตอนนั้นที่เราพูดถึงตอนนั้นนะที่เราก็คับประเทศแล้วนะ ใช่ แต่ว่าคนที่ทำก็เราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ หลายเรื่องเขาก็โยงกันไปอย่างเรื่องพี่จอร์ดอีกเรื่องอะไรอีก อ่าๆ มันเป็นเรื่องที่แบบเราก็ คือสุดท้ายไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงคือ ณ อะไร วันนี้ก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ครับ ว่าใครทำหรือ ใช่ เพราะเหตุอะไรทำไมฮีเหลาถึงโดนเก็บ ใช่ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ครับ นะครับอ่ะเดี๋ยว EP นี้นะครับก่อนจะลาจากกันไป ผมอยากให้พี่หนึ่งยก EP เนี้ยเป็น EP ของเฮียเหลาเลย ครับ ให้พี่หนึ่งพูดถึงความรู้สึก ครับ ของพี่ ครับ ในฐานะของลูกรักของเฮียเหลา ครับ ว่าถึงวันนี้อายุ 52 แล้วเนี่ย ครับ พี่ยังระลึกถึงเฮียเหลายังไงบ้าง ทุกวันนี้นะครับถึงทุกวันนี้ก็เราตัวก็ยังระลึกถึงเฮียแค้วอยู่ตลอดนะครับ ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่วัยรุ่น ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตที่เกินกว่าเด็กคนหนึ่งที่ควรจะเป็นเรียนหนังสือทำงานเรียนหนังสือชกมวยไปเป็นตามขั้นตอน แต่เราเหมือนตอนนั้นเราข้ามขั้นไปจนเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งมันมีทั้งดีและทั้งไม่ดี มีทั้งดีและทั้งเสียหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ กระแสที่บอกว่าเฮียเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กับเขาเนี่ย ผมไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย ผมรู้สึกว่าแกเป็นคนที่น่ารัก แกเป็นคนที่ช่วยคน ผมเคยเข้าไปขอความช่วยเหลือ พูดคำเดียวไม่ต้องมาปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น พูดคำเดียวก็ไปลูกน้องแกถึงถวายชีวิตได้ทุกคนครับเพราะว่ามีปัญหาอะไรแล้วแต่เฮียช่วยได้เต็มที่เฮียสู้หมด ซึ่งผมว่าในหลักของการเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าคนเป็นนายคน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเอามาใช้ในชีวิตตัวเองตอนนี้ทุกวันนี้
ความเป็นอยู่ความใกล้ชิด ระหว่างพี่หนึ่งจัดชัยกับเฮียเหลาแคล้วสอธนิกุลนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นเรื่องหลายๆเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนวันนี้ถือเป็นที่แรกเลยนะครับ EP นี้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยว EP ต่อไปครับยังมีเรื่องราวของพี่หนึ่งอีกมากมายมหาศาลยังมีคำถามที่เกิดขึ้นอีกเยอะ ระหว่างพี่หนึ่งกับเสียเนาบ้างแล้วเพราะว่าห่างหายเว้นวรรคไปไหมช่วงหนึ่งไปอยู่เฮียเหลาเว้นวรรคไปช่วงต่อไปครับ EP ต่อไปครับเป็นช่วงเวลาที่พี่หนึ่งกับเสียเนาแล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงไฟท์สำคัญแมนนี่ปาเกียวเกิดอะไรขึ้นกับไฟท์นั้นใน EP ต่อไปครับเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยกับพี่หนึ่งก่อนลาจากกันไปครับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องยินดีแมนทอล์กด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลายกรุณากราบงามๆเลยนะครับผมให้ความเมตตากับผมด้วยนะครับหาตังค์มาจ่ายให้กับคนตัดนะครับกับคนถ่ายด้วยนะครับผมงบประมาณเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้อยากได้สปอนเซอร์ครับเข้ามาช่วยกันหน่อยนะฮะติดต่อไปได้ที่ Line แอดนะครับสวยไปวันๆสวยไปวันๆครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้ากับเรื่องราวของจักรชัยสารสกุลเมามันสุดๆเลยผมบอกให้ฟังคลิปหน้าได้รู้ทุกเรื่องวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ